เดือนตุลาคมสิ้นสุดลงแล้วเดือนพฤศจิกายนจะมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรไปดูคาดหมายลักษณะอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ชาวบ้านตาดำๆและ Facebook ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติเพลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่เดือนที่11ของปีแล้วนะคะเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้จะมีลักษณะอากาศอย่างไรไปดูข้อมูลจากกรมอุตุกันค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นมากขึ้นโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งในบางวันสำหรับยอดดอยยอดภูรวมทั้งเทือกเขาจะมีอากาศหนาวโดยทั่วไปเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะโดยจะมีกำลังปานกลางเป็นส่วนใหญ่ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อไปโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปค่ะยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60-80%ของพื้นที่กับจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากในบางแห่งซึ่งจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งได้สำหรับคลื่นลมทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรงบางช่วงจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรส่วนอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะประกอบกับจะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางในบางช่วงนอกจากนี้ในบางช่วงมักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้และมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ค่ะสรุปว่าเดือนนี้ปริมาณฝนรวมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะน้อยกว่าค่าปกติ10%ภาคกลางและภาคตะวันออกจะใกล้เคียงกับค่าปกติส่วนภาคใต้จะมากกว่าค่าปกติ10%ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยค่ะไปดูคาดหมายแยกรายภาคกันค่ะเริ่มที่ภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปกับมีฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนยอดดอยและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกหนาในบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียสความเร็วลม 7-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวม 15-30 มิลลิเมตรมีโอกาสเกิดฝนตก 3-5 วันต่อเดือนความชื้นสัมพัทธ์ 70-75% ค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไปกับมีฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนยอดภูและเทือกเขาจะมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกหนาในบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสความเร็วลม 7-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวมทั้งเดือน 10-20 มิลลิเมตรมีโอกาสเกิดฝนตก 2-4 วันความชื้นสัมพัทธ์ 70-75% ค่ะภาคกลางจะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาคและเทือกเขากับมีฝนเล็กน้อยในบางวันส่วนกรุงเทพปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในบางวันกับมีฝนเล็กน้อยในบางวันค่ะอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสความเร็วลม 7-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีปริมาณฝนรวมทั้งเดือน 20-40 มิลลิเมตรมีฝนตก 3-5 วันต่อเดือนความชื้นสัมพัทธ์ 70-75% ค่ะภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนของภาคและเทือกเขากับมีฝนเล็กน้อยในบางวันทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสความเร็วลม 15-28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวมทั้งเดือน 40-60 มิลลิเมตรมีฝนตก 5-7 วันความชื้นสัมพัทธ์ 70-75% ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง60-80%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบางวันทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสความเร็วลม 15-28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวมทั้งเดือน 350-450 มิลลิเมตรมีโอกาสเกิดฝนตก 16-18 วันความชื้นสัมพัทธ์ 85-90% ค่ะและสุดท้ายภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง40-60% ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวันทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสความเร็วลม 15-28 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณฝนรวม 190-230 มิลลิเมตรมีโอกาสเกิดฝนตก 15-17 วันต่อเดือนความชื้นสัมพัทธ์ 80-85% ค่ะสรุปว่าเดือนพฤศจิกายนนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นขึ้นมากกว่าเดือนตุลาคมค่ะ
โดยอาจจะยังมีฝนตกบ้างเล็กน้อยไม่เกิน5วันค่ะส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นลมแรงขึ้นโดยในเดือนนี้บริเวณภาคใต้มีโอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขตร้อนหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนเข้ามาใกล้ประเทศไทยและเคลื่อนผ่านภาคใต้โดยจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าสู่อ่าวไทยส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มขึ้นอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในบางแห่งค่ะโดยเมื่อดูจากแผนภาพคาดหมายปริมาณฝนของกรมอุตุนะคะในเดือนพฤศจิกายนบริเวณภาคใต้ค่ะยังมีโอกาสเกิดฝนตกชุกอยู่และพื้นที่ที่จะมีฝนตกมากที่สุดของพื้นที่ภาคใต้ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสค่ะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านและเกษตรกรทุกท่านแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ